ป่าดินทิ้งอย่างเงี้ยเนี่ยแบตหมดเปลี่ยนแบต มีกองแล้ว แบตก็มีอยู่นี่ มีก้อนหนึ่ง นี่มันแบตจอฮะ นั่นแหละ แต่ว่ามันระยะปลอดภัยเขาให้เล่นประมาณเท่านี้ไงให้ลงมาแค่14กว่า แค่2เองเหรอ ใช่